โอเคโก้เป็นต่อไปเป็นการสตรีมดักมูนจบนะครับผมโดยตอมมิกทีมงานตอมมิกกล้าพูดนะจบครับผมต้องเคลียร์ว่ะมีสักขีพยานเป็นเด็กๆที่นั่งดูอยู่หน้าจอมีเด็กด้วยเหรอโอ้มีเด็กๆอยู่น้องๆหนูๆอย่าใช้คำหยาบนะครับผมพิดลับเล่นโดยแซมเมอร์แคชเชอร์นะครับมาในแซมเมอร์แคชเชอร์ตายล่างท็อฟฟี่กูมี่มาในชุดของสไนเปอร์น้อยครับแล้วก็สลาตันเอ็กซ์โลไลท์มาในชุดของต่อนะครับวันนี้เล่นดึงนะครับผมตอนนี้เล่นอยู่แดนเนียมิดครับพิดลับบอกว่าทำไมกูจะตายอีกแล้วครับอุ้ยเก็บเงินมามันอยู่ในสกิลแล้วมันใช้สกิลไม่ได้รัดไปเอาเต็มละอุ้ยกลางโดนเยอะว่ะกูต้องวาร์ปกลับวาร์ปกลับไปกดบอลขวาเร็วนี่ใจเย็นกดบอลขวาเร็วไม่งั้นตายหมู่นะปล่อยไปอย่างนี้เร็วไม่เป็นไรใจเย็นเก็บตังค์ก่อนไปวิ่งเร็วไปเก็บตังค์ดิใจเย็นบุกกี้นำทีมโดยบุกกี้ตัวขวาบุกกี้สโลไลท์ทำมันช้าก็ดีให้ป้อมดีหน่อยลาดบอลล่ะลาดบอลไม่สนโลกลาดบอลไม่สนใจใครทั้งนั้น4แล้วไอ้บุ๊กพี่ต้องทำอะไรวะพี่มีรองเท้าลีมานานแล้วทิมสันออกทิมสันก่อนเลยโอเคมันจะได้แทงได้เลยมีเอาดูเลือดแล้วยังมีออร่าดูเลือดไหมคนเดี๋ยวเราต้องออกเองที่เก่งเดี๋ยวออกอันนี้เสร็จแล้วตัดเลยเดี๋ยวจะออกดูเลือดติดไปก่อนไพฮันเตอร์ตัวใหญ่ต้องให้มีแต่มันติดเดี๋ยวเราออกดูแค่1,200เก็บได้นะพี่เนี่ยชิ้นนี้2แล้วเนี่ยจะออกชิ้นต่อไปออกเหมือนกันเล่นง่ายสุดละด้วยข้างบนมันมาเห็นแล้วนี่ซูมมาไอ้เนี่ยพี่แซมกิฟมันไปดินี่ตีก่อนเลยนี่มันกดบอกนะตายดูมาบนเลยโอ้ยโดนเวฟต้องช่วยพี่ด้วยจ้าเดี๋ยวไปช่วยพี่จบแล้วเดือดแต่ละคนช่วยไม่ได้แล้วตายก่อนไม่ดีแล้วกดป้อมดีกว่ากดป้อมเนี่ยไอ้กดเดียวนะตายเลยมาตายบุ๊กโดนงั้นตายดิบุ๊กไม่ต้องซื้อนะตัวไม่เงือบอีกนะชนะไม่ชนะละหนักเดี๋ยว4แล้วเดี๋ยว5ได้เฮ้ยกดบอร์ดได้หมดเลยบอร์ดนี้กดได้นะเอาเยอะกดได้นะถือจบน้องฆ่าตายตัวเดียวตัวสุดท้ายเกินละแม่งสับด่าน5แล้วพี่ด่าน5แล้วโอเค
ผมขาดตังค์100ว่ะมาตรงกลางนี่รอเดี๋ยวดูพี่แซมโชว์สเต็ป เหมือนเดิมพี่แซม อยากคาดหวังกูเยอะดิ ไม่ ไก่ออก มัน ไกล จะตรงกลาง ไป ไม่ได้ ไม่ทัน มีอ นะ ยู่ที่ว่าไก่ออกมุมไหนไม่ใช่เหรอตาไวๆไก่ออกมุมไหน มุมไหนก็ได้มุมไหนก็ได้ มุมบนมุมนี้ เอามันตรงป้อมนี่แหละตรงเนี้ย เฮ้ย สวย ย้ำไก่ เฮ้ยกิม มาแล้ว ขอพอดีเลย โอ้ยพลาดไอ้เหี้ย ก เอาไว้ละมาวะ มา ำกิมมาเห็นอยู่กิมมาได้ เอา หลังเฮ้ยพลาดอีกแล้ว ติดโยโอ้โหอะไรเนี่ยซัมเมอร์คัตเตอร์ เอาใหม่เออ ทำไป3ช็อต หมด ใครเมกก็100 ถุงเท่านั้นแหละหมดถุงหมดปะวะครบป่ะ แค่ร้อย ว่าได้กี่ถุงลองเช็คดิ บักดึงออกมาจากฐานมันเลย ถึงเนี่ยเฮ้ย4 4 ถุงได้มีไป4 ถุงไอ้แย่ไม่เป็นไร พลาดไปทีหนึ่งเว้ย ไอ้บุ๊กพี่ออกเรียนป่ะอันนึงป่ะ พี่ว่าซื้อดูดเลือดไว้ก่อน1,000 กว่า แม่ดูดเลือดแล้วก็ไอ้นี่เลยแล้วก็รันได้ พี่ออกเรียนอันนึงนะ แทงลูกพี่เก่งปิดเกาะด้วย ว่า Your bottom tower is under attack. เลยดูออกอาย ดีออก พี่โอมเล่นอะไรอยู่ ขอขวดขอ แล้วก็บินตามบินไม่มีใครเอาไอ้ยี่ตัวหลังได้ ผมยิงอยู่ จะต้องฟันแต่ตัวหน้านะ ผมยิงบนเนินนะมาใจ บนแล้วบนนู้นกันนู่นป้อมยิงสวยครับ ตาย ลูกเก็บยา Your bottom tower is under attack. Your bottom เก็บ fallen. ไปอีกแล้วอ่ะมาลุมมันหน่อย Is under attack. อยู่บนเนินเนี่ย โอ้เพอร์เฟกต์มาก Your top tower is บ under นว่ะ มากจอร์ด อันนี้ไงมาแล้วตัวแรก Your top tower. ยิงแต่แม่มัน Your bottom tower is under attack. แทงไว้ ตั้งด้านล่างเต็มเลยเก็บดิเก็บขวดยา Is under attack. ไปเก่งข้างบนนู่นขึ้นมาแล้วนู่น Your bottom tower is under เรียบล็อกโอเคย่อย เฮ้ยอะไร สวยพี่แซม รอแล้วมั่งบุ๊กมึงไม่ต้อง ชุบ เอ้ยมันชอบหลุดวะ หมดแล้ว สวย ตัวหลังหัวไอ้บุ๊กใส่หน้ามันเรียบร้อยบุ๊ก อันใหญ่นะพี่ อาร์ตมาแล้วมึง เราต้องผ่านมันไปให้ได้
ความไฟฟ้าใหญ่นะพี่เก่งทิ้งต่อไป โอเค There is work to be done. The pleasure will be mine. แอบซุ่มอยู่ข้างบนดีกว่า ข้างบนน่ะดีนะ ยิงไกล เดินไม่ถึง Absolutely. ข้างบนไหวเปล่าวะที่ช่วยข้างบนเอง เว้นพี่แต่เงินเต็มเลยพี่นัทไปเก็บตังค์ก่อนพี่นัทเฮ้ยแล้วอ่ะ Your bottom tower is under attack. ยังไม่ใช้ Your top tower is under attack. เนี่ยยังไม่มาเลยพี่มัน Your bottom tower is under attack. Your top tower has fallen. มาแล้วพี่มา ตัวนอนก่อนเอาไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ยิงแหลกยุบแล้วอ่ะ นะ แหลกมากรับแหลกทิมร้อย Darken, I will teach you. Obedience. I am not ready. บุ๊กไปเก็บของอะไรบุ๊กเทียบเลย Tower is under attack. เก็บขวดยา Your top tower is ดู under รังสีพี่แซมดูดเลือดเหรอ ครับ ออกโอเค เอ้ยช่วยด้วย ขอทะเลเหรอ ใช่ มาดีอ่ะ สบาย ดูดีดูดีครับผม Your top tower is under attack. แหลกตัวแน่ ระเบิดหายไหม สวย ขาดอีก40 บาท เอ้ยต้องได้แล้วดิ ไม่ได้ พี่โอมเนี่ยบอนอน 40 บาทจะได้ปลาใหญ่ ฮะ ยังไม่นอนเมื่อกี้กดผิดกด ทำไมเงินไม่เท่ากันวะพี่ ตัวซื้อได้นะว่าละพัน ผม เฮ้ย ไม่ทำ เราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้นะเว้ย เฮ้ยหาตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่ให้ตายก่อน แล้วลุมเต่าใหญ่อย่างเดียวนะ เอาต่อกระดูกด้วยนะพี่โอเค เมดู พี่ ซ่า เอาฮา เปิ ร์ ด ดอันหนึงก่อน เม นะ ดูซ่า แล้วค่ เปิ อย ด ต่อกระดูก สกิลอันตีได้เปิดไปเลยนะเวลาเจอเต่าใหญ่อ่ะ ได้เก็บไว้ใส่เต่าใหญ่ ถ้าเจอเต่าใหญ่เปิดได้เลย ไม่รู้ด้วยอีดอก โหด เดี๋ยวพี่พาวาร์ปไปไม่ต่อใหญ่อะ ได้ เนี่ยชัวร์ตอนเนี้ยเว็บเนี่ยจะมีต่อใหญ่ผมจำได้ เนี่ย เอาเฮ้ยสายล่าง ไหน ยังไงแต่ล่างชัวร์แล้วนี่ ลุม เตาใหญ่อยู่ซ้ายล่าง นั่นไงเหี้ยโดน สวย ช้าเลย เร็ว ได้แล้ว Bottom tower is ข้าง under บน มาเดินมาใกล้ผม จะโดนด้วย ไหนเต่าใหญ่อยู่ไหนกดบอกก่อนทีนึงไหม
มีไหนวะมีบอกเปล่าเอามากดบอกขวาล่างเลยมาเร็วเพราะมันจะ ไม่ งั ต้อ ด งกด หัว ก็ได้ไม่ต้องกดก็ได้ไหว ขวาล่างเอาตัวแล้วลงเอาตัวขวา ต่อจากตรงกลางก่อนไปขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อน ขวาก่อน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 ดิเฮียเดี๋ยวรอยไม่หยุดนะมึง ยิงอยู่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  แกมทีมไม่ต้อง ลูกกินได้เปล่า ตายแล้ว สวย ก็ได้ชุบหน่อย ตายใจเย็นตายแล้วตายแล้วตายแล้วดูมีกี่เดียวโอเค โอเคเอาให้จบก่อนแล้วจบเกมก่อน จบเลยจบเลยจบเลย ไอ้ตัวนั้นแม่งจุดดีว่ะ มันลดดาเมจด้วย ดูดีอันเนี้ย แต่จันเก่งงงเฮ้ยไก่มายัง เว็บ มา สิบ แล้ว พี่ ตาลิกนะพี่ตาลิกนะ มีเปล่า เว็บเก้าเองนี่เก้ามันเป็นเว็บรถไม่ใช่เหรอ เฮียแล้วรถจะทำยังไงวะเนี่ยไอ้จัด รถก็วิ่งลากเหมือนเดิมแหละ กูไม่ชอบรถด้วยดิ เราต้องรีบ เก่ง ใน ถ้า ทางห เปิด นึ่งอ่ะทางในทางหนึ่งแล้ววิ่งลาก นะสีมันรี ขวาล่างก่อนขวาล่างก่อนรถ แม่งรถเฮียพวกนี้แม่งรถโหดไอ้สัตว์ ขวาล่างนะขวาล่างรอให้มันออกมาใกล้ๆก่อน แกนเจออ่ะ รอบนู้น ใช่ นัดถ้าเห็นพวกพี่ ร นั่ อน ให้ นะ รถรอให้มันเดินไปก่อนรอหรือรถก่อน นัด มา ถ้า เดิ เห็ น น ไปก่อนพี่ พวกพี่จะตายนัดเปิดวาร์ปหนีกลับบ้านแล้วก็วิ่งมารับพวกพี่เข้าไปเลยนะ Your bottom Là đánh bột tower mình. is under เอารถ attack. ไปมาแล้วรถ ดูดิ ออกมาก็ปิ้นออกมา เฮ้ยสายบน โอเคตาย นะนัด ไอ้เรื่องด้านบนอ่ะ มาเดินใกล้ผมมา แหมตรงนี้มันจะไปช้าเราไม่อยู่อ่ะตรงนี้มันจะไปช้าร ถยังอยู่ข้างในอยู่เลยขวาล่าง ให้ปล่อยมันอยู่ในนั่นแหละรถอะถ้าเราไม่อยู่มันจะมาช้าไง เดี๋ยว1 นาทีวาร์ปไปได้อีกรอบ รถอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเห็นปะ คือเราได้เก็บเด็กๆมันอะแล้วเดี๋ยวเขาจะข้าม ไม่พี่เด็กมันเกิดตลอดพี่ต้องพกเก็บรถอย่างเดียวเท่านั้นแหละไปรถนู่นเลย ก็งั้นนัดกับพี่กันไว้แล้วให้พวกนั้นไปหลอยข้าง ไม่ได้มันต้องช่วยกันนี่พี่คนเดียวก่อนก็ได้ถ้ารถมันหลายตัวเนี่ยโดนแล้วเห็นไหม ขวาล่างรถ4 คัน มีรถไปแล้วหมดไนเปอร์ตายช่วยไนเปอร์ ชุบก่อนไม่มีรถตรงนี้ชุบก่อน นัดมากลับบ้านได้ก่อนนัด Your bottom tower is under attack. โอเคไป เอาไป Your bottom tower is under attack. เอามาข้างหลังรถสิครับ เห็นแล้ว มารถ อุ้ย Bottom tower is under attack. ไอ้นี่ผ่านแล้ว นี่รถอยู่ตรงนัดอะไก่เก่ง รีบุกตาย ต้องตีมันเลยพี่อย่าต้องรีบขึ้นมาตีรถ ตีไป ๆตีขึ้นไปดิขึ้นไปช่วยนัดตีรถนะ ตายไป1 พี่นัท หมด เนี่ยได้อยู่เนี่ยตายเลยไอ้เหี้ย อุ้ยจะตายกูโอ้โหตายเลยแม่แรงเลย เก่งเลยดูเลยจันเก่ง แม่มันหลบไม่ได้พี่อะไรเดี๋ยวก็หมดแล้ว3 คัน อุ้ยตาย แหม ตายหมดแล้ว พี่ข้าว จบแล้ว ไปดูก่อน ได้หมดละ ตัวเล็กตีตัวเล็ก น้องนะ ตีตัวเล็กก็ผ่านแล้ว ชี้น้องฆ่าตาย ยิง
พี่อันตีใส่รถจังหวะสุดท้ายพอดีเว้ย เฮ้ยไปกลางเร็ว ตรงนี้ ผมยืนตรงไหน อยู่ข้างบน ขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่ ตรงเนี้ย เก่งก็อยู่บนนี่ หนึ่งพี่แตนเปิดอันติ ไอ้ที่เหลือ นัด วิ่งเก็บกัน2 คนนัด พี่ มาดิ ไก่บูเก็บ ผมเก็บตาม อย่าลืม ต้อง ก ล็อ ด กไหม ยิงลงพื้น ต้องล็อกขา ดีๆ ไหม นะเก่งยืนตรงนี้เก่งขยับมานิดนึงแหละหัวพี่ พี่ อะ แตนก็วิ่งเก็บเงินเปิดอันติ ไอ้บุ๊กมาคอยเก็บเงินกันนะ2 คนไม่ต้องพี่อะไรวิ่งเก็บตังค์อย่างเดียวมึงเก็บไม่ทันอะ เก่งลงมาทางขวาดีกว่าป้า ตรงนี้ถูกแล้วตรงนี้ นี่ ถูก แหละ แล้ว มึงเก็บไม่ทันพอ พี่นัทที่ทางฝั่งนั้นไปก็ได้ เดี๋ยวให้มันมาเก็บให้ทันพอมาเก็บให้ทันพอเร็ว พี่เก่งมาตรงนี้พี่เก่ง ยิงใส่หัวพี่เนี่ย ไม่ต้องซูมเก็บ ไม่ต้องซูมไม่ต้องทำอะไรเลย ต้องเอาตรงสกิลพี่แซมจะได้เก็บไก่มันขังอยู่ คิวกูอ่ะกูจะล็อกไว้ให้ไงมาเก็บเร็วมึงเนี่ยมึงเก็บ เงินก่อน กูแหลกไงมึงอยากให้กูแหลกดิ เอามันเยอะไม่ต้องแหลกพี่ ผมคอมโหดจนแหลกเลยพี่ ยังยิงกันเยอะ เก็บเร็วจะหมื่นแล้วเร็ว คนละเป็นหมื่นพี่ เร็วเก็บเลยพวกเก็บเลย ผมต้องยิงพอแล้วแล้วเก็บ เอาสุดท้าย ไม่เยอะว่ะ โอ้โหหมื่นนึง อย่างเดียว โอ้ย สตาร์นิกแล้วก็อัลเตอร์ไฟ คือออกตามใจเลยอยากออกอะไรก็ออกแล้วนั่น โอ้ย สบายไม่ออกตอนอ่ะ งั้นคนละกูรุดอ่ะที่กูออกฮาร์ดเลยเนี่ย ไอ้บุ๊กกูมีก่อนแล้วทำไงต่อไอ้เตาแล้ว ออกฮาร์ดอีกอัน ทั้ง2 อันเลยนะ ที่ต่อไปพี่เก่งออกไอนะเดี๋ยวผมด้วยออกบัตรทอน อืม พี่เก่งซื้อไอ้นี่แล้วนี่1,700 ต้องเจอนิกมาต้องลุมนิกมาเหมือนเดิมนะครับผมอันเนี้ย Horizon the ส attack. เต็ปเดิมนะ ครับ เจอนิกมาลุมนิกมา ตายด่าไอ้เสือเฉียด นิกมา กันบ้านก่อน เฮ้ยชี่อุ้ยเป็นหายไปไหนวะ ทิ้ง ทีมไป กินมันทิ้งขึ้นมาดิ กลับไปกลางขวา โอ้โหวาร์ปลงมาลงอันติพอดีเลย หัวให้ นิกมา2 ตัว ผมเก็บตัวล่างให้กำลังยิงตัวล่างอยู่สาวอยู่ กูยืนแทงอ่ะกูฮาร์ดไอ้สัตว์ไอ้เนี่ยอ่า เดี๋ยวนี้สบายแล้ว ดาหน้าเข้ามาเลย ดังมากมันแน่นอนขนาดนี้ หน้าไอ้เสือมั้งตาเขาไอ้เสือยิงธนูอ่ะ ผมแทง สวยงาม โอ้ยต้องจบแน่เลยอ่ะอยากเล่นด้วยเลยอ่ะ พี่ออกแล้วว่าฮาร์ด2 อันแล้วเนี่ย หา2 อันแล้วก็รถเกาะเมื่อกี้บุ๊กออกรถเกาะ รถเกาะแล้ว ก็ได้ โซล่ารถเกาะ10 อ่ะ รถละอ๋อไอ้ท่านั้นใช่ไหมโอเครู้แล้วไอ้เสือประกาศ There's เสือ work to be done. เฮ้ยด่านนี้ต้องระวังไอ้เสือมันยิงธนูแล้วมึง เน้นก็เน้นแต่เสือเน้นเสือใหญ่อะ โซล่าไม่ใช่เหรอพี่ โซ ยา ล่าเคสนั่นแหละ พี่ก๊อฟรีบออกบัตรทอนเลยก็ได้ เดี๋ยวจะรีบพินต่อไปเนี่ยจะรีบเอาอยู่ Tower is เดี๋ยว under มาแล้วว่ะ เนี่ยตามพอ เสือเหี้ยมาครับเสือเหี้ย โดนแน่ เน้นเสือนะ เป็นไงมันจะยิงแล้วอุ้ยเดี๋ยวหน้าเร็วโอ้ยบาเลย
ได้จะได้ อุ้ยเวส เปิด ฟั ไว้ นมัน เปิดไว้ไม่ไหวไปลุมเป็นฝั่งๆปะเชิญฝั่งๆปะ เฮ้ยแม่งยิงจากไกลมาเลยอ่ะ Your bottom tower is under attack. นี่ จึ๊กว่าแล้วไงทีมเดินนิ่งนะ โอ้ย ปึ้งด้วย Tower is under attack. ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ปึ๊กปึ๊กปึ๊กตายแน่นอน เฮ้ยขวาบนนัด Your bottom tower ช่วยไปที่ก่อนช่วยไปที่หน่อย ชุบก่อนพี่ชายชุบก่อน ยิงเอง นัด เอ้ยชุบก่อน สองคนเฮ้ยบ้าน radiant structures are ชุบ ก แล้ ระ ว โดดไม่ได้แตก กลับ under attack. มาบุก ไม่ กัน ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โดนหนึ่งกัน โอ้ยเอ้ย กดบอลเลย จะหมดแล้วพี่ รอดมาแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบฆ่าให้บอกฟื้นตัวหน่อยอย่าเพิ่งรีบฆ่า เฮ้ยมันฟื้นอยู่แล้วพี่ ฟื้นอยู่แล้วเหรอไม่ป้อมใหญ่นะเป็นป้อมใหญ่นะอ๋อ พี่4 คนไหวไหมเดี๋ยวผมไปวางระเบิด ไหวดิ ล้างเหรอ เดี๋ยวตอนด่าน14เดี๋ยวผมออกมาช่วย หมดแล้ววะเนี่ย แล้วด่านนี้เป็นอะไรวะ อาช เช มิ มิด ไอ้มีก็ต้องลุมตีน มาลงกลางลุมแม่งก่อนเลย เฮ้ยถ้าไม่ไหวมึงต้องมาแล้วเว้ยอาคิมิดมันโหดอ่ะบ่ะ ไม่ก๊อบบินมันทำอะไรไม่ได้นะ วางสตันได้ไหมไม่เป็นไรวางระเบิดเลยนะ กูมึงวางผิดตรงเปล่า ลงล่าง เจอ ซ้าย ซ้ายก่อนนะ Your bottom เอา tower ไม้มันไม่ให้มันติดนะพี่ เอ๊ะลุมดิสัตว์ลุมดิสัตว์อย่างนั้นแหละ ตายแล้วจะตายแล้ว แข่งแบบนี้ สวยได้อยู่ ตัวเดียวก่อนจ้า ตายแล้ว ตัวแรกให้ตายก่อน ตายแล้วเลย ตัวหลัง ตัวหลังก็ได้ตัวหน้าก็ได้ตัวหน้าด้านตัวหน้ามันยังไม่ได้แปลงร่าง โอ้ยจะเอากูทำไมเนี่ย สตาร์ติก Your top tower is under attack. ตาย อ๋อ แม่งมันทิ้งอย่างมันเลยว่ะ ต่อยสอง ตัวหลังทิ้งก่อน ไปทำหน้าที่ไปไม่ต้องมาได้อยู่ เฮ้ยบน ชนะแน่ นักตายชุบนักก่อนเร็วลงมาชุบนักก่อนเร็วปั๊บกลับบ้าน เลื โด อด นนักป้อมแตก 2 ตัว ไปป้อมก่อน อุ้ยป้อมแตก เอ้ยยกตี ดึงมันออกมาไอ้สัตว์กดไม่ ตัวบนก่อนเนี่ย เอาเลยบนก่อนสาวอยู่3 ตัว เจ็บว่ะ ไอ้เนี่ยทางมันจะเข้าแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว รถก่อนสวยโอเคจ้ะ ตัวเดียวก่อนตัวลัดเทกูได้ผลแล้ว มองหน้ากูเลย สวยตาย มากันหน่อยสบตากันหน่อย เฮ้ยต่างเราไปเดินหลบดีๆนะดิจิตอลเลยนะ ไม่มีใครออกไอ้ดักเขียวยังไง โอ้ย เก๋ต้องออกเอง แล้วบัตรทองต้องออกไหมเนี่ย ยืดตังค์เยอะไปว่ะอะไรดีวะ ไอ้บุ๊กไม่ต้องใช้แล้วมั้งบัตรทองไอ้บัตรทองน่ะออกไซโคนหลบ เก็บเงินไว้ซื้อเกิดแล้วกันผม เดี๋ยวมันไม่ซื้อเกิดกรณีฉุกเฉินนะต้องซื้อเกิดด้วยนะอย่ามายืนรอชุบนะเดี๋ยวแม่งป้อมแตกที่กดไม่ทันป้อมแตกเลยนะมันต่อยแรง เกียรติกรณีนี้ พี่ออกอะไรดีนะชิยันเดี๋ยวขายทักคนแลนด์ออก บัตรทอนเลย โอเค
อันนี้เล่นไงอ่ะ ล่า เดินหนีอย่างเดียวก็ปิ้นนี่พี่ Your bottom อ๋อโอเค tower โอเค is วิ่งหนีไว้มันฆ่าตัวตายแล้ว ปล่อยมันฆ่าตัวตายมา ไม่ตัวฆ่าตัวตายคือตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็กนะ ใช่ ตัวเล็กต้องฟันมันก่อนนะ เคลียร์ตัวเล็กก่อน ตัวเล็กต้องฟันนะ Your bottom tower is under attack. ตัวใหญ่ก็วิ่ง ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ Your bottom tower is under attack. ตายง่ายอยู่ตัวใหญ่อะถ้าที่ได้ยิงนะ Your top tower โอ้มันวิ่งเร็วจุงเบยมันวิ่งเร็วจุงเบ เฮ้ ย ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะตัวใหญ่อะ ถ้ามันกระโดดมาหลายๆตัวของมันก็เป็นเหมือนกันนะเว้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย มันกระโดดตามผมเป็นกบเลยพี่ เฮ้ย เป็นป้อมบนเป็นป้อมบนเป็นป้อมบน Your bottom tower is under attack. อุ้ยมาเกตอน ใครตายปะ เคลียร์เลยพี่จะ เอามาเกนอนคืออะไร เฮ้ยตาย กระโดดใส่กูปะเนี่ยเห็นที่มีปัญหาตลอดเลยนะการตายเนี่ย บอส โอ้ย วางบอมยัง วิ่งหมูแดงขนาดนั้น เองพัดตัวเอง อุ้ยใครโดนกระโดดว่าทีเดียวตายหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเงินไงดีวะ มันจะเก็บไว้ ขวา เรือดีว่า3,000 กว่า ไม่ต้องซื้อแล้วลอยบุ๊กคนเดียวแล้วเฮ้ยไปค่ายวอเกอร์ เกินตัวเล็กต้องลุมอยู่แล้วแหละ ออกบัตรทองมายัง ขอคนหนึ่งไปไม่เห็นมีใครออกบัตรทอนเลย ไอ้บุ๊กก็ต้องออก มันไม่มีตังค์หามันดิ ยังไม่พอ บัตรทอนคือไหน ทองคือแดงๆพี่ดาบแดงดาบใบแดง แต่ใบแดงทำอะไรได้วะ มันเอาไว้ใบมันไงนู่นข้างบนเลยลุมบนไปวันนี้วอเกอร์มันใส่ชุดเจวะ Without เรียงคนเล่นน่ะ เฮ้ยมันมาสองตัวที่รูเดียวกันแต่บุ๊กทำไงวะ ก็ลุมนี่ แบบเดียวพี่ บุ๊กไปอยู่สนใจมันบุ๊กมันต้องวอกแวกมันมีภารกิจยิ่งใหญ่ ยังอ่ะตกลง ดูสีเฮีย รู้มึงไปวางเพื่อนเขารอด ไม่ยิงแมวบุ๊ก มันจะคอยระเบิดเปล่า มันมีบัตรทอนหรือยังตอนเนี้ย ผมมีใบอยู่ ไอ้นี่แหละมันได้เขียวแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องมีบัตรทอนแล้วนู่นเดี๋ยววาร์ปนะ ได้ตังค์เยอะที่เราพอ นัดท่านี้ให้เสร็จเร็ว เอาฆ่าให้หมดดิ กดวาร์ปไหม วาร์ปมา ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่หัวใจเด็ดเดียวให้เธอเดียวสักเจเจอ เขียวเว้ย ดินรับโคตรโหดอ่ะดินรับอ่ะ เฟี้ยวอ่ะมาดิเกาะปาดหน้าเรียบร้อยเลย ไปเยี่ยวมาเปิด is in the bag. อย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะ เพิ่งไปหามันเลยนะ ไปหาบุ๊กเลย ไปยืนรอเลย ยืนรอยบุ๊กอย่างเดียว ที่ออกหา2 ก้อนแม่ง You dare fight me? ดูเลือดใหญ่ดีกว่า ออกมาไหมถึงเลือดใหญ่ ไม่ต้องออกแล้ว รออย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวพี่ออกนี่มาดีกว่าเผื่อมันไม่ติดเดี๋ยวพี่จะยิงกระสุนเปลี่ยนเป้าหมายให้รับความเสียหายไว้บนเพิ่มขึ้นด้วยกูยิงกระสุนเอง มีบุ๊กมันออกแล้ว ไม่ออกแล้วออกเฮกซี่ ยิง2 คนอ่ะ มีคนปลดลิงเคน ใช่ ต้องยิงมันก่อนทีนึงบอกว่า ใ
ต้องเฮกอะไรก็ได้ เฮกมาละพี่เฮกมาละอ่ะ เอาดราก้อนมายิงแม่งดีกว่าเฮกก็ได้เฮกก็ได้ ง่ายๆแล้วก็ได้ไซโคนที่อะไรก็ได้ง่าย คือพี่เฮกมันเสร็จปุ๊บถ้าเฮกไม่ติดก็แสดงว่านั่นแหละ นั่นแหละลิงเคน ที่มีใบอยู่อะ เฮ้ย เท่มาก นั่นแหละก็ทั้งใบทั้งลิงเคนเข้าไป มีแล้วบัตรทอน สไน มีแล้ว เปอร์ไปประจำที่เดิมเลยสไนเปอร์ พี่นัทชุดมันเท่มากเลยอะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวพี่ดูดบุหรี่รอนะ ประมาณกี่นาทีอะได้ไป ประมาณ5 นาที 5 ถึง 10 นาที โอเค ๆกูไปยืนรอก่อน เดี๋ยวพาผ่านเจมพี่พิมพ์ขนาดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ไซเบอร์แคชเชอร์ผมสตรีมอยู่แล้วพี่จะพูดอะไรรีบพูด ไม่เอากูอายเขา ตอนนี้กำลังจะฆ่านะ อายเขาถ้าอันติพี่โหดมากพี่บอกคำเดียวติดกลางเนี่ยเวลอะไรดิสคอร์ดเนี่ยเพิ่มความเสียหายไปหมด 25% โอ้โหลงเป็นไก่เลย เอาพี่ไม่รู้เหรอเนี่ย เลือกขึ้นด้วย ถ้าตอนเล่นน่ะพี่ใช้ตัวนี้มันก็ช่วยเยอะ Fight me. Who threatens my concentration? An honor to fight me. Who threatens my concentration? An honor to fight me. Fight ยุท me. ธศาสตร์กว้างไกลความมั่นใจเด็ดเดียว วันนี้ในจันทร์หมดเขี้ยว อุ้ยทำไมอินโวกชุดมันสวยขนาดเนี้ยพี่นัทว่าชุดสวยปะ แต่เขาเดินบอกเลยกูไม่กล้าดูอ่ะกูกลัวกดผิดเดิน An honor. Fight ไม่ me. ถึง100,000 เยี่ยแสนหนึ่ง The pleasure will be mine. ระเบิดลูกละ750ดูแล้วน่าจะเข้าจีว่าลูก เข้า ละ ประมาณสัก400อ่ะเต็มที่อ่ะถ้ากดเขียวกดอะไรก็เข้าประมาณ600อ่ะ เป็นพันพี่นัทลูก แล้วมันเข้าไม่เต็มไง เพื่อมัน100,000นะ ตีว่า500อ่ะก็200 ลูกวางไป200 ลูก ลูกละกี่วิวะ You จัดเก่ง dare กว่า200ลูกครับผม เมื่อกี้มันยังเหลือเยอะเลยระเบิด มี3 วิ ลูกไม่ต้องรีบนะ
ขอชัวร์ใช่ไหม ไม่มีใครรีบเลย ต้องใช้เวลาประมาณ 660 วินาที ไอ้เหี้ยตอนนี้มีคน ประมาณ10 มาชมสดอยู่นะ น้องเป็ดมาชมแล้วนะน้องเป็ดเข้ามาดูแล้วเนี่ย อันนี้คำนวณให้ละวางไปประมาณ10 นาที เป็นไหนอ่ะ เฮ้ยเป็ดแม่งร้อง เป็ดได้ยินกูร้องเพลงมาจันได้เหรอวะเป็ด ไอเป็ดอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เราเห็นไปโพสต์ในเนี่ยกูแชร์ลิงก์ในตอมอยู่เข้าไปดูอยู่ ใช่ภาพชัดอยู่ อันนี้คือต้องวางเข้ามุมนี้อย่างเดียวเลยเหรอ ใช่ ที่อื่นได้ไหมไม่ได้ ที่อื่นมันวางซ้อนไม่ได้ ตรงนี้เป็นบั๊กเหรอ ตอนนี้ก็เป็นการแนะนำตัวแล้วกันแต่ละคนนี่ อยู่นอกแบบเนี่ย โหดมากเมดูซ่าครับผมบายแอคอนนี่โดนเกาะไปทีนึงดิลัปเตอร์บายแซมเมอร์แคชเชอร์นะครับผมแล้วก็มีกอบบินบายบุ๊กกี้ ก็ว่าบุกที่ แล้วก็โหตัวก็แม่งตัวนี้ชุดนี้เท่เนี่ยไอชุดนี้เป็นชุดใหม่ที่ออกมาพร้อมกับไอ้ในโคสีเขียวนี่หว่าเท่ คือเก่งต้องเข้าไปยืนแล้วยิงมันด้วยนะตอนมันมา You dare เข้าไปยืนในเนี่ย ไอตอนนี้แหละผมต้องรอดเนี่ยผมจะทำยังไงวะ ที่ก็เดินมาขังใช้ดาวกระจายก่อน ดาวกระจายปุ๊บขังดาวกระจายขังไปเรื่อยเมื่อกี้เห็นบุ๊กมาเล่นนะ กูกลัวอย่างเดียวกลัวไอ้บุ๊กตาย ไม่ตาย แต่เราต้องมาอยู่ตรงเนี้ย ไอบุ๊กตายก็กดระเบิดได้ไม่ใช่เหรอ ที่อ่ะต้องเตรียมกันก่อนว่าจะใครจะดิสลิงเคน ก็เดี๋ยวพี่แซม to ก็จะ die. ดิสแล้วก็ย้ำไอตัวเวลดิสคอร์ดด้วยแล้วไอ้บุ๊กก็ยิงเขียว หมดเลยเฮก เดี๋ยวดิ เฮก คอร์ด เฮก มี ใส่ ประ ก็ มา มั ณ นกลายเป็น 20 ไก่ วิ อะเอาชัวร์ไงพี่เฮกด้วยบุ๊กเฮกด้วย คือมันจะมีดีเลย์อ่ะตอนมันบิงมาจะมีดีเลย์ประมาณไม่ถึงวิอ่ะยืนค้างอยู่แป๊บนึงระเบิดถึงจะระเบิดอ่ะ ใช่อย่าให้มันวิ่งอีกรอบนึงต้องยืนมาชิดเลยเปล่าวะ4 ตัว เนี่ยอยู่กับผมด้วยเนี่ย An honor เนี่ยออก to แล้วคลิก fight พร้อมกันอ่ะ me. ได้เหมือนแลกป่าวะ1 2 3คลิกไม่เหมือนอ่ะมันบอดี้บล็อก ถ้ามีเฟซบุ๊กเล่นได้ Done. คืออย่างนี้ถ้าเอาชัวร์คือพี่ไก่ก่อนทำลายลิงเคนไล่บุ๊กก็ไก่อีกทีนึงพอมันกลายเป็นไก่แล้วอ่ะก็ยิงกระสุนเข้าไปแล้วพี่ก็จะ You dare fight ผม พี่ ก ก็ ด จะ ไปให้ก็ได้ ปล่อยไอ้หน้ากาก ไม่ไอเขียวพี่อะมันไม่ทำลายลิงเคนใส่ไปก่อนเลย ไม่เกี่ยวลิงเคนอยู่แล้ว กูรู้แล้วว่ากูก็ใส่ไปก่อนแล้วไอ้บุ๊กใส่ให้มันเป็นไก่ไงถ้ามันเป็นไก่คือมันจะโดนแน่ๆแล้วก็ไอ้บุ๊กก็ยิงไอ้เขียวไปแล้วพี่ก็จะกางไอ้เนี่ยหน้ากากพี่เนี่ย หมายถึงว่าผมจะบอกว่าพี่หน้ากากก่อนเลยก็ได้ มันไม่โดนร้าย ใครมีถีบไหมพี่เผื่อมันไม่บิงเข้ามา อุ้ย ไม่มีดิถามตอนนี้ไอ้แสบ มาถามตอนนี้ ไปเก่งไปขายอะไรทิ้งสักอย่างหาทีมมา ตอนเนี้ยทำได้ ไม่ นะ เอาไม่เอา เพื่อความชัวร์ พี่ถีบปะล่ะเดี๋ยวพี่ไปขายไอ้ฮาร์ดทิ้ง ไม่ควรถ่ายฮาร์ดทิ้ง เดี๋ยวกูถีบมันออกอีกไอ้สัตว์ เข้าไปแล้วถีบออกไอ้ตัดเลยระเบิดเลยมึงสนุกเลยมึง นี่แหละมันจะหาตรงนี้แหละ ทีมได้อ่ะ ใครถีบแม่นๆนะ Fight มัน me. อยู่ที่มันหันหน้าเลยนะไอ้เหี้ยไม่ได้หันหน้าผิดนะถูกไอ้ตัดผิดเลย นั่นน่ะดิ เอาละสิวัดใจนะ พว วะ กต้องวางระเบิดสีขาวไว้เยอะๆหลายอัน ใช่ต้องให้มันยืนสตันอยู่แถวนี้สักพัก เดี๋ยวพี่ ไม่ ไป ถ้ามันยืนสตันแล้วเราถีบเข้าเลยได้เปล่าวะถ้ามันยืนสตันอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อไอ้ที่ถีบไว้ก่อนแล้วกัน ยืนรวมกัน กันเหนียวพี่ไปซื้อที่ถีบกันเหนียวไว้ก่อน ไอ้บุ๊กแล้วถ้าสมมติพี่ลากมาแล้วพี่ต้องยืนรวมด้วยปะเข้าไปรวมปะ เข้ามาด้วยก็ได้ เออ แต่ถ้าจังหวะนั้นถ้ามีคนยิงมันน่าจะบิงเข้ามา อืม ทั้งสองไว้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเหมือนทำไอ้เหี้ยทำอะไรสักอย่างนึงแล้วแม่งไม่ชัวร์ไอ้เหี้ยรู้ที่ผายเนี่ย อ๋อนัดมีเสื้อเขียวแล้วใช่ไหมพี่จะขายเสื้อเขียวทิ้ง วัวบาบุ๊ก จ้ะซื้อมาละ
เอายังพี่ เฮ้ยนานๆ มีใครยืนหวดกับมันชนะบ้างอย่างนั้นนะ ผมชนะไปแล้ว ไม่ได้ใช้ไอ้เทคนิค User joined your channel. แต่มันสู้เหนื่อยพี่มันเหมือนฟุกชนะ ไอ้ระเบิดมึงมันยังไม่ซ้อนกันแบบถึงขั้นหมุนๆเลยอ่ะอ๋อไอ้เมื่อกี้แม่งมันหมุนแบบครบทุกด้านเลยอะ User left your channel. มึงนับปะวะบุ๊กถามจริง Who threatened? ไม่ได้นับ โอเคน้องเป็ดสวัสดีครับผม เอาสัก53เว้ย53อีก2 นาที ไอ้เป็ดมันโป๊กมามันบอกว่าผมไม่ใช่คำหยาบค สิ รับ บนาทีครับ ไอ้บุ้งเปิดมาโครปะเนี่ย ไม่ได้เปิด มึงหาเปิดมาโครเลย User was moved to เปิ your ด จานเป็ด channel. ว่าไงครับจานเป็ด พี่อาร์ตต้องซื้อเท็กซี่ให้บุ๊กแล้ว วางไปอีก2 นาทีวางไปเถอะไม่เมื่อยหรอก เก็บเวลอยู่กับเป็ดหรือล่าบอสกันนั้น คือถ้ามันไม่ตายเราเหนื่อยเลยใช่ไหมเลือด เป็ด น้อย ไม่อยู่เหรอวะ Hey, wake up. ไม่ มัน ตาย รู้มาก โอ นะ เคเป็ดไลฟ์สดอยู่แล้วนี่กำลังจะทำประวัติศาสตร์ของกิลอยู่เนี่ย ถ้ามันไม่ตายมัน รอ จะ ดู มี นะเนี่ยอีกประมาณ3 นาที เดี๋ยวจะ มันไม่ พี่แซมจะพาก ตาย ย์ ทำไมนะ เนี่ย มันจะมีเทโอรัวๆเลยแล้วลูกน้องมันจะมาเต็มเลย ชิบหายดิ ตู้ไหนวะ คือถ้าระเบิดแล้วมันไม่ตายมึงเคยระเบิดแล้วมันไม่ตายปะ Hey, wake up. เอานาที53ค่อยไปล่อ โอเคเป็ดตามสบายเดี๋ยวดูในวิดีโอก็ได้ เดี๋ยวพี่ไก่ก่อนเลย Yes. ผมไปเยี่ยวแป๊บหนึ่งไง เฮ้ยมีพี่เยี่ยมด้วย An honor to fight me. อันไว้เนี่ยอีก30 วิจะลากกันเนี่ย ให้มันไปย่อพี่ เอาไปเยี่ยวก่อนนะไปเยี่ยว ขอ ก่อน ชัวร์ กด อะไรก็ได้ คิว ขอชัวร์ใช่ไหมอะไรก็ได้ขอชัวร์ แต่อย่าเพิ่งรบกวนบุรี เป็ด ดีลับ เป็ด เตอร์ เดี๋ยวกูกดผิดกดถูกเลยฮะ พี่แซมตัว เต้น นี่พี่แซมตัวเหลืองๆเนี่ยขี่ปลาดุกอยู่เนี่ยเนี่ย พี่โอมทำไร เดี๋ยวในไลฟ์สตรีมจะเห็นพี่แซมขี่ปลาดุกเนี่ยดุกดักเนี่ยวิ่งมาเนี่ย เก็บแต้มอะไรนะ ดักมูลอยู่แล้วเดี๋ยวก็จบแล้ว จะเล่นเอา35,000เฉยไม่เอาจบ An honor to fight เดี๋ยวก็แพ้ พี่เป็นไดโนเสาร์เห็นไหมเนี่ยดูดุกดิกดูหางเลย There is work to be ยังมันยังไม่ตายเลยกอล์ฟอยู่าเพิ่งจะล่าใจ User left your channel. เฮ้ชัวร์พี่ เฮ้ยไอ้บุ๊กมันเดินไปไหนวะ pleasure มัน will ไปฉี่พี่เฮ้ยบุ๊กทำไมวิ่งไปหาโลฮานอ่ะวิ่งไป ที หา นั้น บ ทำ อ ไม สอ่ะ เขียนรถไปทางนั้นน่ะ me. เฮ้ยเยี่ยบุ๊กไปหาบอสอ่ะเดี๋ยวบุ๊กก็ไม่ตอบเลยนะดีเจนี่ก็ ของ ไปขายของ กูว่าเอาอีกหน่อยไหมระเบิดเนี่ย เริ่มไม่ชัวร์ไอ้แค่นั้นหนามันซ้อนเยอะกว่านี้นะ แอบเสียวเหมือนกัน Despair. อีกนิดนึงเงยไปอะไรมั้ง ที่เมื่อกี้นั่งดูไลฟ์อ่ะเมื่อกี้ไอ้อันเคมิดกับอินวอเกอร์มันไม่ออกมาเลยนะมันนั่งระเบิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ น่ะสิ มาดิ เดี๋ยวก่อนมันเยี่ยวอยู่ แต่ก็ไปเหยียบมันเนี่ยมันลั่นนะเว้ยระเบิดอะ ประมาณอีกนะ8 ลูกเอาเลขหน่อยเอาเลขเฮงๆหน่อย8 ที ต้นไม้มาตัด ก็มาต้องตัดต้นไม้ด้วย เสีย มายืนคนละช่องเลยเนี่ยข้างในสุดเลย เอา8 ที8 ที8 ทีเริ่ม นัดอย่าลืมเดินเข้ามานะไม่ใช่ไปยืนข้างนอกมันบิ้งหานัดนะ ผมละเสียงตรงนี้แหละ ผมนี่ไม่ค่อยชัวร์ด้วยเรื่องพวกเนี้ย คิกจี้เขาตัวพี่ไว้อะ อันนี้ให้เอายังเนี่ย อ๋อมันจะบิ้งเข้าหาตัวที่ไกลที่สุดนี่หว่ามันต้องบิ้งหาเมดูซ่านัดต้องอย่าอยู่ไกลเกินเมดูซ่านัดต้องอยู่แถวๆมันเนี่ยแถวๆเนี้ย ให้เอายังเนี่ยบุ๊ก เดี๋ยวมันจะบิ้งเข้าหาไอ้คนที่อยู่ไกลที่สุดเองอะ บุ๊กมันยังไม่ตอบว่ะให้มันวางอีกสักพักก็ได้พี่ เนี่ยนัดก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เดี๋ยวมันก็จะได้บิ้งเข้ามาหาเรา ผม อ้าวเหี้ยเข้าห้องน้ำอีกจะตัด ผมต้องทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมเป็นตัวล่อถ้าล่อผิดทางอะล่อแล้วแม่งเดินทางผิดทางทำไมวะ มึงเยี่ยวอย่างเดียวก็พอนะมึงไม่ต้องเยี่ยวแล้วลวดขี้ด้วยนี่นานเลยนะเนี่ยมึงยืนเยี่ยวมึงอย่านั่งเยี่ยวถ้ามึงนั่งเยี่ยวแล้วมึงขี้แน่ ไอ้บุ๊กเวลานี้ด้วยเด็กเวลามันขี้เลยเนี่ย You dare fight me? สำหรับน้องๆที่ชมอยู่นะครับนี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถจบ
ดักมูนได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าวิธีการจดจริงๆนี่ก็มีอีกวิธีหลายๆวิธีนะครับน้องๆลองคิดกันดูนะครับผม ลองเช็คเน็ตเช็คแบตด้วยเดี๋ยวแบตหมดนะถามว่าไม่เตือน น้องๆคือน้องไหนหรอ เนี่ยมีคนดูอยู่2-3 คนเนี่ย เจม1 คน พี่1 คน มันขึ้นว่า watching now 1 2 Fight me. ถ้าน้องๆกำลังชมอยู่แสดงว่าน้องเป็นเด็กนอนดึกนะครับ ต้องลุ้นในบุ๊กว่ามันจะขี้หรือเปล่าด้วยครับผมตอนนี้ รอไม่ไหวแล้วว่ะไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยมันไซโคลนมาว่ะเฮ้ยตื่นเต้นมีแอบตื่นเต้น เอลซ่าลั่นว่ะ แล้วพี่คือให้กูล่าหรือมึงจะวางระเบิดต่อบอก พี่ มาดิ ไก่เว้ยต้องไก่ให้ชัวร์นะเว้ย พี่นัท ฮะ วางไฟล็อกวางไฟล็อกแล้วพี่ โอเค พี่เห็นมันมา2 คนนะ เดี๋ยวไม่ต้องอ่ะคนเดียวพอเอาเลยนะบุ๊กเอาเลยนะ คนเดียวไปเลย เอาเลยนะกูกลัวเอาเลยนะ เอาเลยไปเลยแล้ว เอาไฟ มี เรา เงินซื้อเกิดด้วยมึง ไม่ต้องซื้อช็อตเดียววางไฟเอ๊ะ แล้วมาแล้ว หลบไซโกนกาม เอาแล้ว หายแล้วเล่นกลับมาทันลากมาไฟมาแล้ว เดินเข้ามาพี่เดินเข้ามา เหี้ยรู้ที่บ้า ข้างในตาย บึ้งเลย เหี้ยเดินเข้ามาเหี้ยกูเดินผิดที่โอ้ย เสียวเว้ย เฮ้ยเน็ตหลุดเลยอ่ะ เฮ้ยเน็ตหลุดเลยว่ะออกมาข้างนอกเลยอ่ะ ดาร์กมูนอิโมชั่น โอเคเรียบร้อยครับผมโอ้ยเหี้ยเด้งหลุดออกเลยอ่ะ โอเคจบการสตรีมมีแค่นี้ขอบคุณครับผม โอ้ย